ตื้นๆแบบนี้แหละลูกปลอดภัยดี ลงมาอีกนิดนึงก็ได้ครับ โดนโอ้ขึ้นมาลูกขึ้นมาว้าวมาแล้วขึ้นมาแล้วกลัวไหมลูกกลัวขึ้นไหมครับกลัวไหมครับโอ้ไอคิวโตขึ้นโอ้คิวอย่าไปไกลครับอย่าออกไปไกลลูกมาเข้ามาโอ้ยขึ้นแรงมากเลยกลัวไหมลูกกลัวไหมสนุกไหมครับสนุกไหมสนุกไหมลูกสนุกไหมครับ